ปี 2025 ครับปีแห่งเมาส์น้ำหนักเบานะครับเพราะว่าเมาส์หลายๆตัวที่ออกในปีนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ30 40 50 กรัมนะครับเมาส์น้ำหนักเบาสำหรับผมนะครับมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ30กว่าๆไปถึงแบบ40ต้นๆไม่เกิน45พวกเนี้ยผมถือว่าเบาหมดเลยคลิปวันนี้ครับผมเลือกเมาส์มา5ตัวนะครับที่น่าสนใจครับแล้วก็เมาส์ทั้ง5ตัวนี้เบาโคตรเลยครับไปดูกันมีตัวไหนบ้างผมต้องบอกก่อนนะครับเมาส์5ตัวเนี่ยไม่ใช่เมาส์ที่เบาที่สุดนะครับแต่เป็นเมาส์น้ำหนักเบาที่ผมลองใช้แล้วโอเคจริงๆมันมีตัวเนี้ย30กว่ากรัมตัวเนี้ยเบาที่สุดแล้วแต่ถ้าถามว่ามาเล่นจริงแล้วโอเคไหมมันเป็นเมาส์ฟิงเกอร์ทิปที่ใช้งานยากนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เอามาอยู่ในอันดับ 1-5 นี้นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ G Wolf Wook นะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ30กว่ากรัมเองโคตรเบาเลยแต่ถามว่าใช้งานยากไหมก็ต้องตอบตรงๆว่ามันยากเพราะว่าตำแหน่งเซนเซอร์มันมีความเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเซนเซอร์ซึ่งมันใช้งานยากมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เอาเจ้านี่อยู่ในอันดับ 1-5 นะก่อนอื่นนะครับเรามาคุยกันก่อนทำไมเราถึงข้างใครเมาน้ำหนักเบานะครับข้อแรกเลยครับเมาน้ำหนักเบาเนี่ยมันจะลดแรงเฉื่อยนะครับเพราะว่าด้วยความเบาเนี่ยแหละมันจะทำให้การหยุดแล้วก็การเริ่มเวลาเราลากตัวเมาส์เนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันก็จะทำให้การเคลื่อนไหวเป้าของเราทำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นฟลิกช็อตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าใช้แรงในการลากเป้าน้อยลงนั่นเองต้องบอกก่อนนะครับเมาส์ทั้ง5ตัวเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเมาส์ที่เป็นไซส์เล็กนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการจับแบบปามกริปอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ด้วยความที่เป็นไซส์เล็กนั่นแหละเพราะฉะนั้นเมาส์พวกนี้นะครับมันจะเหมาะกับการจับแบบพวก Core Grip Aggressive Core Grip หรือว่าพวก Finger Tip นะครับเริ่มที่ตัวแรกครับ Hiscan Hyperlight ครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 41.4 กรัมนะครับถือว่าเบาโคตรเลยตัวนี้ครับฮิสแกนตัวเนี้ยในบรรดา5ตัวนะครับผมมีความรู้สึกว่าฮิสแกนจะเป็นตัวที่จับได้ง่ายมากที่สุดอาจจะด้วยเรื่องของรูปทรงมั้งรูปทรงมันไม่ได้เล็กเกินไปนะครับคือมันเป็นเมาส์ไซส์เล็กแหละแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของสัดส่วนต่างๆมันยังคงมีความเต็มไม้เต็มมืออยู่ส่วนตัวผมนะครับคนมือใหญ่ผมจับฮิสแกนไฮเปอร์ไลท์ได้เต็มไม้เต็มมือพอสมควรเลยแล้วก็ใน5ตัวเนี่ยผมชอบรูปทรงของตัวนี้มากที่สุดอีกเรื่องนึงนะครับพื้นด้านล่างเขามีรูใช่ไหมครับตามหลักเนี่ยโครงสร้างมันต้องไม่แข็งแรงเพราะว่าเรื่องของรูมันเยอะนี่แหละแต่ตัวนี้ครับโครงสร้างด้านล่างโคตรแข็งแรงเลยส่วนทางกับงานดีไซน์มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถามผมนะครับเมาส์มีรูตัวไหนแข็งแรงเป็นระดับต้นๆนะครับฮิสแกนไฮเปอร์ไลท์ต้องติดอันดับแน่นอนเรื่องของความสามารถครับเมาส์ตัวนี้ออกมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะครับสเปคเนี่ยก็ยังใช้เป็น PIC R3395 อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์รุ่นเก่าแหละแต่เล่นจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ก็ใช้ก้อนเล็กพอสมควรนะครับเพราะเรท 1,000 เนี่ยใช้ได้ที่ประมาณ70ชั่วโมงนะครับส่วน 8,000 ใช้ได้ที่ประมาณ14ชั่วโมงสวิตช์คลิกครับ Omron Identical ครับให้ความคมแล้วก็ใช้แรงไม่เยอะนะครับตัวสวิตช์มีความนิ่งเหมือนเดิมอันดับ4ครับ ATK F1 V2 ครับเมาส์ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งออกเลยนะครับตัวนี้ครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ40กรัมเป๊ะๆเลยถ้าเกิดจะถามผมนะครับในบรรดา5ตัวนี้ตัวไหนสเปคโหดที่สุดก็ต้องตอบว่า F1 V2 ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาใช้เป็น Nordic นะครับเป็น Chipset Series 54นะครับซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับแล้วก็กินพลังน้อยที่สุดนะครับตัวนี้เวอร์ชัน Ultimate ครับให้แบตที่300มิลลิแอมป์นะครับก้อนก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่สามารถใช้งานได้ที่ประมาณ250ชั่วโมงเพราะว่าชิปเซตของเขากินพลังงานน้อยครับส่วนเซนเซอร์นะครับใช้เป็น3950 Ultra และสวิตช์ตัวนี้เป็น Omron Optical เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเสียงจะมีความแตกต่างกับฮิสแกนเมื่อกี้นิดนึงอันดับ3ครับเมาส์ขวัญใจของผมนะครับ Cyrock V8 นะครับน้ำหนักตัวนี้39.6 กรัมนะครับสังเกตตอนนี้ต่ำกว่า40แล้วนะถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องผมครับผมจะเชียร์ตัวนี้ตลอดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่างานดีไซน์เพราะว่าเรื่องของสเปคแล้วก็ราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปน้ำหนักเบามากๆนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยเขาจะเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งมากๆนะครับส่วนบริเวณตรงนี้จะมีความนูนโด่งมากๆนะครับเหมาะกับการจับแบบ Core Grip Aggressive Core Grip มากนั่นแหละผมรู้สึกชอบสินค้าจาก Cyrock มากนะครับแล้วก็เจ้า V8 เนี่ยมันจะอยู่ในลิสต์10อันดับเมาส์ที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลแน่นอนนะครับเรื่องของสเปคอันนี้ก็เป็น3950แล้วล่ะแล้วก็แบตอยู่ที่250มิลลิแอมป์นะครับก้อนเล็กเหมือนกันเพราะเรท 1,000 เนี่ยใช้ได้ที่ประมาณ70ชั่วโมงสวิตช์นะครับ Omron Identical เหมือนกับ2ตัวเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็เสียงคลิกไม่ค่อยดังเท่าไหร่อันดับ2ครับ Pulsa X2 Crazy Light นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ38.4 กรัมนะครับนั่นแหละเมาส์ตัวเนี้ยผมยกให้มันเป็น X2 เวอร์ชันที่ดีที่สุดของ Pulsa นะครับเพราะว่าเขามีการลดทอนน้ำหนักที่เยอะมากๆนะครับเพื่อนๆลองดูพวกแผงวงจรข้างในดิเขาจะเป็นชิ้นที่เล็กลงนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็น X2 นะครับตัวเมาส์จะเจาะรูเหมือนเดิมแต่โครงสร้างตรงนี้มีความแข็งแรงมากๆนะครับเรื่องของความแข็งแรงผมยกให้เป็นอันดับต้นๆเหมือนกันสำหรับเมาส์มีรู2ตัวเนี่ยความแข็งแรงพอๆกันเลยระหว่างฮิสแกนกับ X2 Crazy Light ความแข็งแรงพอๆกันอย่าคิดว่ามีรูแล้วมันจะเปราะนะครับโคตรแข็งเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับก็เป็นทรงยอดฮิตอยู่แล้วนะครับสำหรับเมาส์ X2 ซึ่ง X2 Crazy Light ตัวนี้นะครับมันจะเทียบเท่ากับเมาส์ X2 Mini นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรูปทรงก็จะเป็นเมาส์ที่ทรงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับจะเป็น X2 Mini นั่นแหละ
แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็น Pulsar Optical นะครับเป็นสวิตช์ของ Pulsar เองแหละก็ฟีลลิ่งการคลิกเอาจริงมีความคล้ายๆ Omron เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าใช้แรงในการคลิกเยอะกว่า Omron นิดหนึ่งแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับ Corsair Saber V2 Pro นะครับที่ผมชั่งนะครับ 35.1 กรัมนะครับถือว่าเป็นเมาส์ที่เบาที่สุดแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีที่สุดนะครับในปัจจุบันที่ผมมีนะตัวนี้ 35.1 กรัมเมาส์ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็รูปทรงมันจะมีความเป็น Viper Mini นิดนึงนะครับก็จะเป็นเมาส์ที่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวพลาสติกนะครับเนื่องจากเขาต้องการลดน้ำหนักให้เบาที่สุดนะครับตัวพลาสติกก็จะแอบมีความบางๆนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ใช่เมาส์มีรูนะครับตัวนี้เป็นเมาส์ไม่มีรูนะครับก็ต้องชื่นชมทาง Corsair นะครับที่ลดน้ำหนักได้เบาขนาดนี้เซนเซอร์ก็เป็น Markman Optical นะครับก็คือพวก 3950 นั่นแหละนะครับแล้วก็แบตก้อนเล็กตัวนี้ใช้ได้ที่ประมาณ70 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สวิตช์คลิกตัวนี้ใช้เป็น Mechanical นะครับคือตัวสวิตช์จะค่อนข้างมีความแตกต่างกับ Omron นิดนึงตัวนี้จะมีความนุ่มๆนิดนึงจะมีความคล้ายๆกับRazer Viper V2 ประมาณนั้นเลยจะมีความนุ่มๆเด้งๆจะมีความแตกต่างกับ Optical ทั้ง4ตัวเมื่อกี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเมาส์ทั้ง5ตัวเนี่ยเป็นเมาส์ที่ไซส์เล็กเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่มือไซส์เล็กหรือคนที่จับแบบคอกริปหรือว่า Finger Tip นะเพียงแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า Hyperlight น่าจะเป็นเมาส์ที่เหมาะกับคนมือใหญ่มากที่สุดนะครับด้วยเรื่องของรูปทรงของเขาถ้าถามว่าตัวไหนเบาที่สุดนะครับก็ต้อง Saber V2 Pro นะครับถ้าถามว่าตัวไหนมีความแข็งแรงมากที่สุดครับขอตอบ2ตัวนี้ครับ X2 Crazy Light กับ Hitscan Hyperlight ถ้าถามว่าตัวไหนมีสเปคโหดที่สุดนะครับก็ต้อง F1 V2 Version Ultimate ครับถ้าถามว่าคนรีวิวชอบตัวไหนมากที่สุดก็ขอตอบ2ตัวนี้ครับ V8 กับ Hyperlight ส่วนเรื่องของราคานะครับ5ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเอื้อมถึงได้นะครับตัวเนี้ยครับเป็นตัวศูนย์ไทยนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่าแต่ก็จะมีเรื่องของประกันไทยเนอะV8 ตัวนี้เซอร์ไพรส์ผมพอสมควรนะครับบิ๊กเพนกวินเนี่ยทำราคาได้เทียบเท่ากับร้านจีนนะครับแล้วก็ยังมีประกันอีกก็แนะนำนะครับสำหรับร้านบิ๊กเพนกวินส่วนตัวนี้ครับ X2 Crazy Light ก็มีศูนย์ไทยเหมือนกันราคารู้สึกว่าจะลดลงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน Hyperlight ก็เป็นราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับมีประกันไทยเหมือนกันปิดท้ายด้วย F1 V2 นะครับตัวนี้ยังไม่มีประกันไทยนะแต่ก็ร้านจีนเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เวลาสั่งไม่นานแล้วก็มีหลายรุ่นด้วยเวอร์ชัน Ultimate เวอร์ชัน Extreme แล้วก็ Ultra Max นะครับถ้าผมแนะนำก็เชียร์ Ultimate นะแล้วก็สีมีหลายสีด้วยเขาจะเป็นสีที่ออกแนวเมทัลลิกนิดๆนะครับยังไงไปดูรีวิวเต็มก่อนละกันนั่นแหละครับ2025ปีแห่งเมาส์เบานะครับเรามาดูกันว่า2026จะมีอะไรใหม่ๆครับ